สียงอย่างนี้คือเหมือนจะสุกเนี่ยเนื้อจะหลวมๆนิดนี่ชาวสวนมาเองค่ะชาวสวนมาเอง ๆ เอายัง เราต้องลองหนามดูนี่การทดสอบ ถ้าบีบแล้วมันบีบเข้ากันหากันง่ายก็แสดงว่ามันค่อนข้างจะปอกง่าย Yeah! ฟังไว้ค่ะ ฟังไว้เคล็ดลับดมด้วยพิสูจน์กลิ่นแต่ว่ากลิ่นมันได้แล้วนะ กินมันได้ เอาไงเอาเลยไหม ถ้าไม่สำเร็จก็ค่อยว่ากัน ได้ไม่มีปัญหาใครว่าปอกทุเรียน ยากน่าจะมาโชว์สเต็ปกัน อันนี้จะลองเจาะดูเนื้อก่อน เจาะเหมือนมืออาชีพนะ แต่ไม่รู้อาชีพอะไรก่อนนะ ทุเรียนเลิฟเวอร์ค่ะ นอกจากจะชอบทานแล้วยังเซียนในการปอกทุเรียนด้วย นี่เรากำลังจะปอกให้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เจาะเป็นสามเหลี่ยมเพื่อดูเนื้อ โอเค หารอยไม่เจอยังอ่ะ โอ้ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ Come ยังไม่ on! งอม แล้วถ้าเราเปิดไปแล้วอย่างนี้มันจะสุกต่อไหมอ่ะ สุกต่อนี่ สุก เรา ต่อใช่ไหม แค่ปิดไว้เฉย โอเครอค่ะ วันพรุ่งนี้อีก1 วันนะคะ เราจะได้เห็นการปอกทุเรียน ๆเพราะว่าถ้าดูตรงนี้ มือ อ่ะ เปล่า ตรงนี้เอามือจับดูสำหรับคนที่ชอบแบบอะไรนะกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย อ่า ก็จะต้องปอกกันอีกวิธีหนึ่ง อ่า แต่อย่างเงี้ยกินได้แล้วถ้ากรอบนอกนุ่มใน ค่ะ แต่ที่นี่ไม่ชอบ อ่า เราชอบแบบปลาร้านิด โอเค เพราะว่าคอทุเรียนเนี่ย ถ้าหากว่ามันกลิ่นมันไม่ขึ้นจริง ๆ เนี่ยมันความอร่อยมันจะลดลงใช่ไหมคะต้อง ๆต้อ กิ ง น มาพร้อมกลิ่น ถูกค่ะรอติดตาม